ำจับอุณหภูมิน้ำเช็ดรอบปากใส่คราบน้ำนมออกให้หมด เมื่อกี้แหวะนมออกมา2 รอบ เยอะไหมคะ นิดนึงเนาะ จับนอนตะแคงเนาะเวลาแกะ ตั้งแต่ของ กินเสร็จต้องอุ้มเลยจับน้องอุ้มเลยนี่สระผมพับผมเข้าไป2 ข้างแล้วก็หนีบไปที่เอวซ้ายจุดหนาเช็ดไปก่อนเช็ดรอบหัวน้องแล้วก็กดแชมพูถูไปรอบๆไม่ต้องสระสระวันเว้นวันได้นะไม่ต้องสระทุกวันก็ได้ดูตามสภาพอากาศ แล้วน้ำนี่อาบวันละกี่ครั้ง เราเล่นได้ค่ะแต่ว่าถ้าอยู่ที่เนี่ยในตอนช่วงบ่ายเราจะใส่กระมังที่แม่เจ็บตัว ทุกตัวไม่ใช่อาบน้ำใช่ไหมคะ เจ็บตัวให้น้องเอง อาบน้ำนี่จะรอบเดียวใช่ไหม จะอาบตอนเช้ารอบเดียวให้อยู่ที่นี่ ถ้าอยู่ที่บ้านก็ดู ถ้าอยู่ ตาม ที่ อา บ้าน กาศ ใช่แล้วก็ที่นี่ ช่วงนี้ก็ร้อน เช้าเย็นก็ได้เปิดผ้ามาซับผมก็เดี๋ยวอาบตัวให้น้องเอาผ้าเช็ดน้ำเนี่ยเช็ดตัวน้องไปก่อนรอบหนึ่งเดี๋ยวลงสบู่แล้วก็เช็ดไปจากซอกคอซอกแร้ลงมาเห็นรอบสะดือดูด้านหลังจับน้องตะแคงถูลงมาจากซอกคอเหมือนกัน เขาออกได้ไหมคะ ค่ะเวลาคุณแม่น้องเขาถ่ายเนี่ยคุณแม่พยายามเช็ดออกเนาะให้มันหมดไม่งั้นมันจะแห้งติด ครับ นอกคือเขาขี้ออกเหนียว มันจะเป็นขี้เถ้า ๆอ๋อ มันจะหมดภายในประมาณ48 ชั่วโมง2 วันล้างคราบน้ำสบู่ออก อืม อัน อันนี้คือเขาหนาวอะค่ะ เขาจะร้องเป็นปกติ อ๋อ ค่ะ ไม่ว่าไม่ชอบเล่นน้ำเหรอ คือพลิกมาด้านหลังจับครึ่งซับตัว ไม่ค่อยลอง แล้วก็ ลอง ห่อ ตอน ตั ก ว ลาง ไว้ คืน ก่อนเช็ดตาให้น้องใช้สำลี2 ก้อนเอาชุบน้ำต้มสุกเอาด้านที่ยังไม่โดนเหนียวที่ออกเช็ดหัวตาไปหางตารอบเดียวเราก็ทิ้งเลยจะไม่เช็ดย้อนกลับไปกลับมาอันนี้ประคองหน้าน้องไปด้านที่เราจะเช็ดให้เนาะหมุนเข้าไปตรงๆถึงปีกจมูกอาจจะมีน้ำมูกใสๆตามออกมาเนาะเป็นปกติ ปากกดข้างลงถูไปเลยทีนี้เหงากับแก้ม อาหารเสร็จยังคะ เก็บไปแล้วค่ะ เก็บไปแล้ว ใครเก็บ กลับไปบ้านใช้ปลายผ้าอ้อมพันนิ้วก้อยก็ได้แล้วก็กวาดในปากออกนี่เช็ดสะดือจับสะดือขึ้นเช็ดตรงรอยต่อ ให้มันถึงซอกสะดือนะคะ อันนี้น้ำยาอะไร เดี๋ยวเราแจกให้ค่ะมันเป็นไอโอดีนผสมแอลกอฮอล์วนขึ้นมาจนสุดปลายสะดือเลยเช็ดทุกครั้งหลังอาบน้ำเช็ดตัวเดี๋ยวก็แห้งแล้วก็หลุดประมาณ 7-10 วันไปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูดนมแม่ก่อน แม่ไปนั่งรอเข้าเต้าเลยก็ได้จ้ะ
อ่า ตา